และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Top Up Center บริการรับเติมเกมมือถือขายบัตรเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2ของทุกวันไม่มีวันหยุดหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับสามารถไปที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างนะครับหรือว่ากดแอดไลน์ @ACK Top Up อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากป้องเป็ดเก้าด้วยนะสวัสดีทุกคนด้วยครับในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็น9วิธีการหาค่า reduction ละกันเนาะนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเซตของชุดกันก่อนละกันนะครับก็คือการตีบวกเซตของชุดนะครับยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าผมใส่เซตสปินเซตอยู่นะครับก็คือผมเล่นอาชีพเสนเนาะมันจะมีค่า P reduct นะครับอยู่ที่บวก12นะครับในส่วนของเสื้อนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของมัฟนะครับถ้าเกิดว่าเราตีบวก12มัฟได้นะครับก็จะได้ M reduction บวกอีก 3% นะฮะถัดมาเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ในส่วนของการอัปเกรดนะครับก็คือ enhance เนี่ยนะครับก็จะมีเซตนะครับที่จะทำให้เราได้ P damage reduction นะครับถ้าเกิดว่าเป็น level 80นะจะบวก 3% เนาะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น90เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ที่ 3% อยู่นะครับแต่ว่าจะได้ P damage กับ M damage เพิ่มขึ้นมานะฮะถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแหวนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เล่นพระหรือว่าเล่นเรียกว่าเล่นบัตรแดนแล้วกันเนาะนะครับใส่ Golden Footling เนี่ยนะครับเขาจะได้ P damage reduction เนี่ยนะครับบวกอีก 2% นะครับอันนี้เป็นการเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับถัดไปเนี่ยนะครับก็คือในส่วนที่2เนาะนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Off Mail นะครับในส่วนของ Off Mail เนี่ยนะครับก็จะมี Blessing นะครับที่มัฟนะครับได้ M damage reduction นะครับทำให้เป็นขั้นต่ำเนี่ยผมแนะนำว่าใครยังไม่กดเนี่ยก็กดให้เป็นเลเวล4แล้วกันเนาะนะครับสำหรับมัฟนะครับในส่วนของโล่และรองเท้าเนี่ยนะครับสิ่งที่จะได้ก็คือสโตนสกินนะครับซึ่งสโตนสกินเนี่ยนะครับจะบวก P reduction นะครับมันจะมีแค่ที่โล่นะครับกับที่รองเท้านะแล้วก็จริงๆในส่วนของโล่เนี่ยนะครับมันก็จะมี blessing ด้วยแหละนะครับก็จะมีทั้งสโตนทั้งเบสเลยนะครับสำหรับโล่นะส่วนคนที่ไม่มีโล่ใส่ก็อาจจะต้องไปดูที่รองเท้ากับมัฟเนาะแล้วก็ในส่วนของถัดมาเนี่ยนะครับก็คือในเสื้อเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีนะครับคันนี้เป็นค่าดีดักเนาะทีเนี้ยข้อแนะนำสำหรับการกันพารานะครับหรือว่าการแอดเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณต้องทำนะครับมันจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือการทำค่ากันคลีนะครับก็คือใส่คีย์เลสแบบเนี้ยนะครับให้ได้แต่ละช่องเนี่ยนะครับคีย์เลส888คีย์เลสแบบ777อย่างเงี้ยเนาะแล้วไปดูผลรวมของคีย์เลสว่ามันเกินแบบสัก120 140ไหมนะครับแต่จริงๆเนี่ยนะครับมันจะต้องทำสูงมากเลยอาจจะต้องสัก160เลยนะครับเพื่อที่จะแบบเรียกว่ากันแอดแบบไม่ให้มันติดคลีเลยอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องมีตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณอยากทำนะแล้วคุณไม่อยากใส่สโตนสกินนะครับให้คุณใส่คีย์เลสหมดเลยนะครับคีย์เลสแบบเต็มแบบทั้งบนทั้งล่างด้วยนะข้างบนมีทรานนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับก็ต้องมีคีย์เลสด้วยนะครับที่รองเท้าอย่างเงี้ยเนาะนะครับหรือว่าจะเป็นฮีโร่อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นคีเลสนะครับบวก9นะครับแล้วข้างบนก็เป็นทรานอย่างเงี้ยเนาะต้องทำให้ได้แบบเนี้ยให้หมดนะครับแล้วเอาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับแต่ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ถึงนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นสโตนสกินนะครับที่เลเวลสูงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับแล้วไปดันจากการที่หาออฟ TOC นะครับหรือว่าการ์ดเนี่ยที่จะแนะนำในส่วนต่างๆอีกต่อไปนะครับแล้วตรงเนี้ยนะครับก็ให้ใส่เป็น PDF ไปได้เลยนะครับแบบนี้ได้เลยนะก็ใส่เป็น PDF ก็ได้นะครับไม่ต้องใส่เป็นการคลีละนะครับเราจะดันค่ารีดักให้แบบสุดๆไปเลยนะครับแบบใกล้เคียงแบบ 200% ได้ยิ่งดีเนาะเดี๋ยวถัดไปเนี่ยนะครับจะไปดูในส่วนที่3แล้วกันนะครับก็คือในส่วนของการ์ดนะครับในส่วนของการ์ดนะครับตรงส่วนนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดันค่ารีดักสุดเนี่ยนะครับคุณต้องใส่การ์ดฮอน2ใบนะครับหรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยนะครับคุณจะใส่เป็นการ์ดเสือปลอม1ใบก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยนะครับมีฮอนแค่ใบเดียวนะครับแล้วผมนั้นไปมีแบบเป็นกบแดงอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าเป็นฮอน1ดาวเนี่ยนะครับจะได้บวก 25% อย่างเงี้ยนะมันก็จะได้บวกอีก7นะครับถ้าเทียบกับการ์ดเสือซึ่งถือว่าเยอะมากนะสำหรับ 7% ตรงเนี้ยนะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะใส่กันเศษด้วยนะครับใส่เป็นกบแดง1หรือฮอน1แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถัดมาก็จะไปอยู่ในที่เสื้อนะครับเสื้อเนี่ยผมใส่หนอนแดงเพราะว่าผมต้องการค่า P ดักกับ M ดักนะครับบวก 2% นะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือเอาดีดักอันดับ2เนี่ยนะครับก็คือกันแอร์ที่เขาเคลือบพีชอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะใส่เพื่อเอาค่าดีดักได้นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยครับจริงๆแล้วก็จะมีส่วนหัวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าหัวเป็นการ์ดม่วงนะครับอย่างเช่นแบบพวกมาดุกนะครับหรือว่าไกเอิร์ธแบบนี้เนาะนะครับก็จะได้ P ดีลักกับ M ดีลักบวก 2% นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำ1ดาวนะฮะแล้วก็กรณีนี้นะครับก็จะมีการ์ดออกฮีโร่นะครับที่เป็นการ์ดหัวนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะได้ P ดีลักกับ M ดีลักบวก 5% แต่จะใช้เศษการ์ดม่วง500เศษนะครับในการอัพเลเวลแล้วก็เวลาที่มันปลุกขึ้นมาเนี่ยนะครับปลุกเอาเวกเนี่ยเขาจะใช้เศษจิ๊กซอว์ด้านบนเนี่ยนะครับ200เศษนะครับในการปลุกแล้วก็ม่วง500เศษนะครับเสร็จแล้วก็ใช้400เศษในการอัพเป็น1ดาวนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าทำการม่วงยังไม่ครบเนี่ยนะครับก็ยังไม่แนะนำนะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปสักพักนึงแล้วเนี่ยนะครับทำการม่วงครบแล้วเราต้องการค่า P reduction เนี่ยนะครับบวกขึ้นมาอีกสักนิดนึงที่มันได้มากกว่าการม่วงเนี่ยนะครับก็ทำตรงเนี้ยได้ 5% นะครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะมีในส่วนของOCD ด้วยนะครับที่ประดับนะครับประดับก็จะได้อีก 3% เนาะแล้วก็ในส่วนของประดับนะครับก็จะมีการ์ดเขียวนะที่จะได้ 1.5 บวก 0.5 เนี่ยก็คือ 2% เนาะที่เป็นสปอร์กับวอร์มเทลนะครับทีนี้อาชีพที่ใส่ได้ก็อาจจะเป็นบัตรแดนนะครับหรือว่าพระเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเศษหรือวิสาดอย่างเงี้ยที่เป็นอาชีพถือโล่เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะครับไปใส่การ์ดปกติที่คุณใส่อยู่สำหรับส่วนของประดับอย่างของผมเนี่ยนะครับก็ใส่เป็นเวทเนาะนะแล้วทีนี้เนี่ยนะครับก็เข้าไปที่เลื่อนขั้นนะครับมันจะมีการอัพระหว่างเลเวลด้วยนะครับก็คือในส่วนของการ์ดมัฟนะครับมัฟเนี่ยนะครับก็จะได้ค่า deduction นะครับเราสามารถกดดูที่พรีวิวตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเลเวล15เนี่ยนะครับจะได้ที่ 1.5% นะครับเป็น M deduct นะแล้วก็ในส่วนของรองเท้าเนาะถ้าเกิดว่าอัพเต็มเนี่ยนะครับเลเวล15นะจะได้ 1.5 P deduct นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นในส่วนของการ์ดเรกนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดเรกเนี่ยผมทำ1ดาวไว้ก็จะได้ P deduct บวก 11% นะครับ2ใบเนาะคือตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัวเลือกของการ์ดดรอปอยู่ด้วยเนาะที่ไปกันขนาดกลางเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าเราใส่เรกไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะกันแอดนะครับส่วนใครที่อยากจะใส่เป็นแบบ M deduct เนี่ยนะครับก็สามารถใส่เป็นแบบแมงทองก็ได้อะนะมันก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่าทำเป็นค่าดีดักดันสุดไปเลยเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับถัดมาในส่วนที่4นะครับก็คือในส่วนของเสลียงเนาะเสลียงเนี่ยนะครับก็จะมีนิสัยอยู่ที่สมาร์ทกับเลิฟลี่นะที่จะได้ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัพนะผมพยายามอัพแบบรวมๆอยู่นะครับพยายามอัพแบบรวมๆอยู่แล้วก็จะมีขวาบนนะครับที่ได้ดีดักบวก 0.34 ถ้าเกิดว่าเป็นสายดาเมจจะอัพอยู่นี่อยู่แล้วนะครับก็จะได้เนี้ยเป็นแถมๆมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นซ้ายล่างนะครับจะได้ P ดีดักกับ M ดีดักอยู่ที่ 1.24 ที่เลเวล29นะอันนี้ผมก็พยายามอัพอยู่แล้วนะครับคือโดยปกติเราต้องอัพอันนี้ให้มันเต็มอยู่แล้วนะ39 39 39อะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะอัพได้เลยนะถ้าเกิดว่าอันหลักๆมันเต็ม39แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถแบ่งมาอันนี้ได้นะครับไม่ต้องดันนั้นเนี่ยไปถึง40หรอกนะครับมันเปลืองเนาะลำดับที่5เนี่ยนะครับก็คือเป็นในส่วนของขนนกนะครับก็จะมีในส่วนของดาร์กนะครับที่จะได้เลเวล6ของผมนะจะได้ 0.68 นะครับดาร์กผมเลเวล6 0.68ถ้านับ5ช่องก็ตกประมาณ 3% เนาะนะครับประมาณ 3% 1 2 3 4 5เนี่ยนะครับประมาณ 3% นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นออเดอร์นะครับถ้าออเดอร์เลเวล4จะได้ 0.36 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นออเดอร์เลเวล5นะครับจะได้อยู่ที่ 0.4 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าความคุ้มค่าเนี้ยจะต้องไปเทียบกันเอาเองนะเพราะว่าออเดอร์เนี่ยนะครับมันใช้แบบ90เศษขนนกอะนะครับซึ่งมันแพงนะครับหรือว่าคุณอาจจะไปใช้อัพทรูทก็ได้นะครับเป็นสายโจมตีก็ไปใช้อัพทรูทอะไรเงี้ยก็อาจจะคุ้มกว่าไหมนะครับแต่จริงๆแล้วผมมองว่าถ้าไม่ได้จะอัพออเดอร์ตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้มันได้ค่าดีดักเศษมาเพื่อให้มันเต็มแบบจาก149ไป150อะไรเงี้ยแล้วมันขาด 0.4 แล้วใส่ออเดอร์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ออเดอร์ก็ได้นะจะไปใช้เป็น justice นะครับเพิ่ม pdef เอาก็ได้นะฮะถัดมาลำดับที่6นะครับก็คือในส่วนของ optlc เนาะถ้าเกิดว่าจะเป็น P damage reduct นะครับกับ M damage reduct เนี่ยนะครับเขาก็จะมีอยู่ที่โล่กับรองเท้านะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนมัฟอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เป็นค่าอื่นนะครับที่เป็นค่าแบบพวกค่า resistance นะครับหรือว่า pdef mdef อย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นลำดับความสำคัญเนี่ยนะครับก็จะเป็น P deduct นะครับ M deduct เปอร์เซ็นต์นะครับถัดมาก็จะเป็น pdef mdef นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเลือดก็ได้นะครับหรือว่าPVP นะครับจะอยู่ในลำดับความสำคัญเดียวกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับเลือดนะครับกับค่า PVP แล้วกันนะครับในส่วนที่7นะครับก็คือส่วนที่ได้แน่นอนนะครับก็คือ middle นะครับอันนี้หลายคนอาจจะมองข้ามการอัพ middle ให้เป็นเลเวลเต็มนะครับหรือว่าอยู่ที่เลเวล55นะครับถ้า middle level เต็มเนี่ยนะครับผมจะได้ค่าM deduct นะครับ P deduct เนี่ยนะครับอยู่ที่ 21% นะแต่ว่าอันนี้ยังไม่เต็มเนาะสำหรับ M deduct ผมนะแต่ว่า P deduct ผมนะครับเต็มแล้วนะครับอยู่ที่ 21% นะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะมันได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะแพงสักนิดนึงแล้วกันนะครับที่เลเวล49ไป50เนี่ยอาจจะอยู่ที่ 1,550 นะครับถ้านับเป็นทองเนี่ยนะครับก็คือ 1,550 ทองเลยนะครับมันนับเป็นอัตรา1 ต่อ 1เลยนะครับในส่วนที่8เนี่ยนะครับก็จะเฉพาะนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของสกิลแพสซีฟนะครับอย่างผมเล่นเป็นเศษเนี่ยนะครับก็จะได้ M reduct บวก 20% ขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบพ่อค้าขวาง2มืออย่างเงี้ยเนาะเขาจะได้ P deduct ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็เศษเนี่ยนะครับก็จะมีสกิล Elemental Shield นะครับบวก 50% อย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอยู่ได้5วินะครับมันก็แลกมากับการที่เศษไม่มี Movement Speed ในการบิงไปบิงมาเนาะนะครับประมาณนั้นแต่ว่าสกิลแพสซีฟเนี่ยโดยปกติแล้วว่าสกิลแพสซีฟหลายๆอาชีพเขาจะมีอยู่แล้วนะกัน P deduct กัน M deduct เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่อาชีพที่เป็นอาชีพแครี่แบบจัดๆเนาะส่วนถัดมาเนี่ยนะครับก็คือส่วนที่9นะครับก็จะอยู่ในการ์ดอัลบั้มนะครับก็จะเป็นการเก็บสะสมการ์ดต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการ์ด Illusion ปลอมนะครับก็คือเสือเนี่ยนะครับจะได้ P deduct บวก 1.5 นะครับหรือว่าวินโกสอย่างเงี้ยนะครับ
วิงโก้เนี่ยนะครับก็จะได้ P ดีดักนะครับอยู่ที่ 1% เนาะการ์ดบอสก็จะเป็นแบบพวกเสือนั่นแหละนะครับที่จะได้ P ดีดักบวก 3% ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการ์ดบอสเราจะเอาการ์ดบอสมายัดสมุดเนี่ยโอ้โหอาจจะต้องแบบเหลือจัดแล้วกันนะอาจจะต้องแบบเหลือหรือว่าเหนือกว่าชาวบ้านเขาจะจัดแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนที่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาค่าดีดักอื่นๆด้วยนะครับก็จะมีแบบได้รับดาเมจจากเดมิฮิวแมนมอนสเตอร์ลดลงเนี่ยครับจากการ์ดเหมืองที่เป็นการ์ดเหมืองปลอมเนาะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นไฮด้าปลอมนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้เอามายัดได้เหมือนกันนะแล้วก็จะมีเรกนะครับปั๊บเป็ดเรกนะครับที่เป็นเรกปลอมนะครับก็สามารถเอามายัดได้นะให้ลองดูนะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะอย่างเช่นเพื่อนๆบางคนอยากได้ค่าคีเลสอะไรเงี้ยเนาะนะครับก็สามารถมาดูที่การหาการยัดสมุดได้นะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็นี่นะครับเป็น9วิธีการหาค่า deduction นะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาค่า deduction แบบสูงจัดอย่างเช่นอยากจะทำให้ได้ใกล้เคียง 200% อย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะการแอนนะครับก็ทำให้มันสุดโต่งไปได้เลยนะในมุมของผมอะแล้วก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่ทำหลายๆอย่างครึ่งๆกลางๆนะยกตัวอย่างเช่นเราทำ P deduct ไปเลยนะครับ 200% อย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นพาราก็อาจจะสัก 150% M deduction อย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะไปแล้วสวัสดีครับ